ตะเกียงแก้วพายุกระเช้าเล็กเยอรมันครับไอด้าตากวางครับ1350 350พ่นไฟของเพื่อนสมาชิกเอามาทำระบบนะครับหรือหมดแล้วครับเดี๋ยวล้างระบบครับเตรียมประกอบมีฝักบัวที่ใส่มากับตัวฝักบัวเยอรมันนะครับเกลียวมันขาดครับเนี่ยเปลี่ยนฝักบัวเยอรมันให้เรียบร้อยแล้วครับคืบหน้าอย่างไรจะแจ้งให้ทราบนะครับขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบสวัสดีครับ